สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันแบบสบายๆเหมือนเรานั่งจิบกาแฟยามเช้าใต้ร่มไม้หน้าบ้านพวกคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจเคยแอบคิดแต่ไม่ค่อยได้พูดออกมาดังๆชีวิตหลังเกษียณเราจะอยู่อย่างไรให้มีความสุขคำถามนี้ฟังดูเรียบง่ายแต่สำหรับใครที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยครับเพราะทันทีที่เราเกษียณจากงานที่ทำมาทั้งชีวิตมันเหมือนเราต้องเกษียณจากสังคมบางส่วนไปด้วยโลกที่เคยคึกคักกลายเป็นเงียบสงบเกินไปเสียงโทรศัพท์ที่เคยดังทุกวันเงียบลงเสียงหัวเราะในออฟฟิศหายไปเหลือเพียงเสียงนาฬิกาที่เดินติ๊กตอกอยู่ในบ้านเหมือนจะเตือนเราว่าเวลายังเดินต่อแต่ใจเราหยุดนิ่งหลายคนเรียกสิ่งนี้ว่าความเหงาหลังเกษียณครับแต่เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้มันไม่ใช่เรื่องเศร้ามันคือเรื่องเริ่มต้นใหม่ของชายคนหนึ่งชื่อว่าลุงบุญเลิศวัย72 ปีครับลุงบุญเลิศเคยเป็นข้าราชการกรมทางหลวงอยู่ในระบบมานานกว่า40 ปีเป็นคนมีระเบียบมากเรียบร้อยทุกระเบียบนิ้วแต่พอถึงวันเกษียณลุงเล่าว่าเหมือนชีวิตหยุดชะงักแบบไม่ทันตั้งตัวจากที่ตื่นตี 5แต่งเครื่องแบบออกไปทำงานกลับกลายเป็นตื่นเช้ามาแล้วไม่รู้จะทำอะไรเสียงเครื่องยนต์ที่เคยดังตอนออกจากบ้านกลายเป็นเสียงนกร้องแทนในสวนหน้าบ้านความรู้สึกว่างเปล่าเริ่มเข้ามาแทนที่ความภูมิใจที่เคยมีในงานช่วงแรกๆลุงบุญเลิศก็คิดว่าคงแค่พักผ่อนเดี๋ยวก็ดีขึ้นแต่เวลาผ่านไปเป็นเดือนความเงียบกลับดังขึ้นในใจทุกวันเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยลูกหลานตอนเด็กๆตอนนี้กลับเหลือเพียงลุงกับป้าและทีวีที่เปิดคลอไว้ทั้งวันโดยไม่มีใครตั้งใจฟังจริงๆลุงเล่าว่าช่วงนั้นเหงาจนไม่อยากลุกจากเตียงรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีเป้าหมายทั้งที่สุขภาพยังดีแข็งแรงแต่ใจมันไม่ยอมเดินตามแล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงวันหนึ่งครับวันที่ลุงไปเดินตลาดเช้าใกล้บ้านเห็นป้ากลุ่มหนึ่งกำลังหัวเราะกันเสียงดังระหว่างจัดสวนในมุมชุมชนลุงยืนมองอยู่พักหนึ่งก่อนที่หนึ่งในนั้นจะหันมาทักลุงสนใจมาช่วยปลูกต้นไม้ไหมจ๊ะเพียงประโยคเดียวเท่านั้นเองครับที่กลายเป็นประตูใหม่ของชีวิตลุงจากวันนั้นลุงบุญเลิศเริ่มออกจากบ้านทุกเช้าเพื่อไปช่วยกลุ่มสวนสุขใจผู้สูงวัยตำบลหนองย่าที่รวมตัวกันปลูกผักสวนครัวปลูกไม้ดอกแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์และแบ่งปันพืชผักให้กับเพื่อนบ้านในชุมชนสิ่งที่น่าประหลาดคือเพียงไม่กี่สัปดาห์สีหน้าลุงเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดครับจากที่เคยดูเศร้าซึมกลับมีรอยยิ้มอยู่แทบทุกวันลุงบอกว่าไม่ได้ดีขึ้นเพราะปลูกต้นไม้หรอกแต่ดีขึ้นเพราะได้ปลูกมิตรภาพใหม่ๆต่างหากในแต่ละเช้าลุงจะขี่จักรยานไปสวนพร้อมรอยยิ้มและกล่องข้าวที่ป้าทำไว้ให้เพื่อนๆในกลุ่มก็กลายเป็นเหมือนครอบครัวใหม่มีทั้งลุงดำลุงจรูนป้าสายบัวที่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งระหว่างรดน้ำต้นไม้ทุกวันศุกร์พวกเขาจะเอาผักไปแจกให้โรงเรียนประถมในหมู่บ้านเด็กๆจะเรียกลุงบุญเลิศว่าคุณตาใจดีซึ่งพอได้ยินคำนี้ลุงเล่าว่าหัวใจมันอุ่นเลยครับเหมือนได้กลับมามีคุณค่าอีกครั้งเรื่องของลุงบุญเลิศสะท้อนให้เห็นชัดมากครับว่าการเกษียณไม่ใช่การสิ้นสุดของชีวิตการทำงานแต่คือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตจริงๆต่างหากจากข้อมูลของกรมสุขภาพจิตระบุว่าผู้สูงอายุที่ยังคงมีกิจกรรมทางสังคมหรือทำงานอาสาสมัครจะมีสุขภาพจิตดีกว่าผู้ที่อยู่ลำพังถึง2 เท่าและยังลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าได้มากกว่า 40% ด้วยนะครับนี่คือสถิติที่บอกเราว่าความสุขในวัยเกษียณไม่ได้อยู่ที่เงินหรือสิ่งของแต่อยู่ที่การได้รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าผมชอบประโยคนึงที่ลุงพูดไว้มากครับลุงบอกว่าตอนทำงานเรามีหน้าที่สร้างถนนให้คนอื่นเดินแต่ตอนนี้ผมกำลังสร้างทางเดินใจของตัวเองครับฟังแล้วผมถึงกับซิ้มไม่หุบเลยครับมันเรียบง่ายแต่งงดงามเหลือเกินเพราะฉะนั้นครับถ้าท่านใดกำลังอยู่ในช่วงหลังเกษียณหรือมีญาติผู้ใหญ่ที่เริ่มรู้สึกเหงาอยากให้ลองมองเรื่องนี้ใหม่ลองหากิจกรรมเล็กๆที่ทำให้หัวใจกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเพราะไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ก็ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเหมือนลุงบุญเลิศที่ปลูกต้นไม้นั่นแหละครับตอนแรกปลูกเพราะอยากฆ่าเวลาแต่สุดท้ายกลับปลูกความสุขให้ตัวเองและนี่แหละครับคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากมาชวนทุกคนในรายการวันนี้ไปค้นหา7 กิจกรรมคลายเหงาที่ทั้งแปลกใหม่สนุกทำได้จริงและเหมาะกับชาวสวทุกท่านซึ่งผมรับรองเลยครับว่าแต่ละกิจกรรมไม่ใช่แค่ช่วยฆ่าเวลาแต่จะช่วยต่ออายุความสุขให้กับชีวิตหลังเกษียณอย่างแน่นอนพอเราพูดถึงคำว่าเหงาหลายคนอาจมองว่าเป็นแค่เรื่องเล็กเป็นความรู้สึกชั่วคราวเดี๋ยวก็หายแต่จริงๆแล้วสำหรับผู้สูงวัยหลายคนความเหงามันลึกและซับซ้อนกว่านั้นมากครับมันไม่ใช่แค่อยู่คนเดียวแต่เป็นการรู้สึกว่าตัวเองไม่มีใครต้องการอีกต่อไปและนี่แหละครับ
ที่เป็นต้นเหตุสำคัญของปัญหาสุขภาพจิตในวัยเกษียณโดยไม่รู้ตัวจากข้อมูลของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าผู้สูงอายุในประเทศไทยกว่า30%มีความรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเหงาเป็นประจำและในกลุ่มนี้เกือบครึ่งหนึ่งมีแนวโน้มเกิดภาวะซึมเศร้าในระดับหนึ่งครับซึ่งทำมองให้ลึกมันไม่ใช่เพราะร่างกายแก่ลงแต่เพราะสังคมรอบตัวแคบลงสมัยทำงานเรามีเพื่อนร่วมงานมีกิจวัตรที่แน่นอนแต่พอเกษียณแล้วชีวิตกลับเงียบกว่าที่คิดคนที่เคยโทรหาเราทุกวันหายไปลูกหลานก็มีภาระหน้าที่ของเขาเองบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนไปต่างประเทศเหลือแต่เราที่อยู่ในบ้านหลังเดิมแต่รู้สึกว่ามันเงียบผิดปกติอย่างบอกไม่ถูกหลายคนพยายามหาทางแก้เช่นดูทีวีเล่น Facebook หรือเลี้ยงหัวมากดูข่าวแต่พอเวลาผ่านไปความเงียบก็ยังอยู่เหมือนเดิมองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เคยเผยรายงานไว้ในปี 2023 ครับว่าความเหงาในผู้สูงวัยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่รุนแรงไม่ต่างจากการสูบบุหรี่วันละ 15 มวนหรือการขาดการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเพราะมันส่งผลโดยตรงต่อระบบหัวใจภูมิคุ้มกันและสมองคนที่เหงาเป็นเวลานานมีแนวโน้มเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองและสมองเสื่อมได้เร็วกว่าผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมถึง 20-30% นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาแต่มันคือเสียงเตือนจากสุขภาพใจที่เราควรฟังให้ดีครับผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยไปสัมภาษณ์คุณยายคนหนึ่งที่จังหวัดลำพูนอายุ 76 ปีคุณยายเล่าให้ฟังว่าตอนลูกชายย้ายไปทำงานกรุงเทพใหม่ๆมันก็เฉยๆหรอกแต่พอผ่านไป2 ปีไม่มีใครกลับมานอนบ้านเลยความเงียบมันทำให้เรารู้สึกเหมือนบ้านมันใหญ่เกินไปคุณยายใช้คำนี้ครับบ้านมันใหญ่เกินไปซึ่งผมฟังแล้วสะอึกเลยเพราะนั่นคือคำที่อธิบายความเหงาได้ชัดที่สุดโดยไม่ต้องใช้ศัพท์วิชาการใดๆเลยนักจิตวิทยาหลายท่านจึงมองว่าความเหงาในวัยเกษียณไม่ใช่แค่ความรู้สึกทางอารมณ์แต่คือสัญญาณเตือนทางสังคมที่บอกว่าเรากำลังขาดการเชื่อมโยงกับคนรอบตัวในช่วงอายุที่เราต้องการมันมากที่สุดและที่น่าสนใจคือจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกพบว่าความเหงามีแนวโน้มสูงขึ้นในยุคดิจิทัลครับเพราะแม้เทคโนโลยีจะเชื่อมคนทั้งโลกไว้ด้วยกันแต่สำหรับผู้สูงวัยหลายคนมันกลับกลายเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างรุ่นการพูดคุยทางออนไลน์อาจเร็วและสะดวกแต่ไม่มีสัมผัสของความอบอุ่นแบบสายตาหรือการจับมือกันจริงๆซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุจำนวนมากโหยหาในมุมของจิตแพทย์จากกรมสุขภาพจิตก็ระบุไว้ตรงกันครับว่าความเหงาเรื้อรังในผู้สูงวัยส่งผลให้สมองหลั่งสารความเครียดเช่นคอร์ติซอลมากเกินไปทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายและเร่งการเสื่อมของเซลล์สมองซึ่งนี่คือหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมบางคนหลังเกษียณเพียงไม่กี่ปีกลับเป็นคนซึมไม่ร่าเริงเหมือนเดิมทั้งที่ร่างกายยังแข็งแรงดีแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกในรายการวันนี้ก็คือความเหงานี่แหละครับมันรักษาได้และไม่จำเป็นต้องใช้ยาเลยด้วยซ้ำสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่การหนีความเหงาแต่คือการเข้าใจมันและอยู่กับมันอย่างมีศิลปะเราอาจเริ่มจากการยอมรับก่อนครับว่าการเกษียณมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนจริงๆเราไม่ได้เจอเพื่อนทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโลกของเราต้องเล็กลงเสมอไปถ้าเรายังเปิดใจให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการออกไปพบเพื่อนใหม่เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆหรือทำกิจกรรมง่ายๆที่เติมพลังใจได้ก็ถือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้ตัวเองแล้วครับเหมือนที่ WHO เคยบอกไว้ว่า The antidote to loneliness is connection ยาที่ดีที่สุดสำหรับความเหงาคือการเชื่อมโยงกับผู้อื่นนั่นแหละครับคือหัวใจสำคัญของสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงในตอนต่อๆไปและนี่เองคือเหตุผลว่าทำไมในตอนถัดไปผมถึงอยากชวนทุกท่านไปเริ่มกิจกรรมแรกที่จะช่วยเปิดประตูหัวใจอีกครั้งกิจกรรมที่ไม่ต้องมีพื้นฐานไม่ต้องมีอุปกรณ์แพงแต่ช่วยฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจได้อย่างไม่น่าเชื่อศิลปะบำบัดใจหรือ Art Therapy ครับจากที่เราคุยกันเมื่อครู่ครับเรื่องความเหงาในวัยเกษียณฟังดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วมันสามารถคลี่คลายด้วยกิจกรรมง่ายๆที่เราทำด้วยใจสนุกและเปิดรับสิ่งใหม่ๆในชีวิต
วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกท่านมารู้จักกับ 7 กิจกรรมคลายเหงาที่ทั้งแปลกใหม่ ไม่จำเจ และทำได้จริงในชีวิตประจำวันของผู้สูงวัยครับ 1. ศิลปะบำบัดใจ ด้วยเทคนิคเซนตังเกิลกิจกรรมแรกนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบความสงบ ชอบใช้สมาธิ แต่ไม่จำเป็นต้องวาดรูปเก่งเลยนะครับเซนตังเกิลเป็นเทคนิคศิลปะบำบัดจากสหรัฐอเมริกา ที่เน้นการวาดเส้นซ้ำๆเป็นลวดลายต่างๆบนกระดาษเล็กๆประมาณฝ่ามือ จุดประสงค์ไม่ใช่การสร้างภาพสวยงาม แต่คือการจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน จากข้อมูลของกรมสุขภาพจิต พบว่าศิลปะบำบัดสามารถช่วยลดระดับความเครียดและภาวะซึมเศร้าได้จริง เพราะเมื่อเราวาดเส้นซ้ำๆสมองจะหลั่งสารโดปามีนและเซโรโทนินซึ่งเป็นสารแห่งความสุขทำให้จิตใจสงบลงเหมือนเราได้ทำสมาธิแต่ในรูปแบบสนุกกว่าหลายศูนย์ผู้สูงวัยในกรุงเทพเริ่มจัดคลาสเซนตังเกิลกันแล้วนะครับเช่นศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนลุมมีคลาสทดลองทุกวันเสาร์เช้าลองเริ่มจากกระดาษกับปากกาดำ1 ด้ามก็พอครับพอวาดไปเรื่อยๆจะรู้เลยว่าใจเราค่อยๆเบา 2. สวนจิ๋วบำบัดใจหรือไมโครการ์เด้นเทราปีกิจกรรมนี้ผมชอบมากครับเพราะมันทั้งน่ารักและเยียวยาใจอย่างไม่น่าเชื่อไมโครการ์เด้นเทราปีคือการปลูกต้นไม้ในพื้นที่เล็กๆเช่นกระถางเล็กๆหรือกล่องไม้เล็กๆที่เราสามารถจัดวางได้แม้ในระเบียงหรือหัวเตียงจากข้อมูลของกรมอนามัยระบุว่าผู้สูงวัยที่ได้สัมผัสดินได้กลิ่นใบไม้หรือได้ดูต้นไม้เติบโตทุกวันจะมีระดับความดันโลหิตและอัตราการเต้นของหัวใจลดลงอย่างเห็นได้ชัดและยังช่วยให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินทำให้รู้สึกสดชื่นอีกด้วยครับยิ่งถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วตั้งชื่อให้เขาเช่นเจ้าดอกดาวเรืองตัวน้อยหรือคุณกระเพราใจดีมันจะกลายเป็นเพื่อนคนใหม่ของเราโดยไม่รู้ตัวเลยครับหลายบ้านทำสวนจิ๋วรวมกันเป็นกิจกรรมครอบครัวเล็กๆที่ลูกหลานมาช่วยกันตกแต่งสวนเสียงหัวเราะจากการปลูกต้นไม้ด้วยกันนี่แหละครับคือยารักษาใจที่ดีที่สุด 3. คาราโอเกะออนไลน์รวมรุ่นพูดถึงคาราโอเกะหลายคนคงยิ้มเลยใช่ไหมครับใครว่าผู้สูงวัยจะร้องเพลงผ่านออนไลน์ไม่ได้ทุกวันนี้มีหลายแอปที่ออกแบบมาเพื่อคนรุ่นเก่าโดยเฉพาะเช่นสมูวีซิงหรือ Star Maker ที่ให้เราเปิดห้องร้องเพลงกับเพื่อนๆทั่วประเทศได้จากรายงานขององค์การอนามัยโลกพบว่าการร้องเพลงช่วยกระตุ้นสมองส่วนความจำและอารมณ์ทำให้สมองตื่นตัวและลดโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ด้วยครับและยังช่วยให้หัวใจเต้นเป็นจังหวะที่สมดุลทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นมีหลายกลุ่มใน Facebook เช่นชมรมคาราโอเกะวัยเก่าที่รวมผู้สูงวัยจากทั่วประเทศมาแบ่งปันเสียงเพลงกันทุกวันศุกร์บางคนกลายเป็นเพื่อนสนิททั้งที่ไม่เคยเจอกันจริงๆเลยก็มีครับเพลงลูกทุ่งเพลงเก่าเพลงสุนทราภรณ์ทุกเพลงกลายเป็นสะพานเชื่อมใจครับ 4. จิตอาสาผ่านออนไลน์หรือ e-volunteer ฝังชื่ออาจดูไกลตัวแต่จริงๆง่ายกว่าที่คิดครับ e-volunteer คือการทำงานอาสาสมัครผ่านอินเทอร์เน็ตเช่นการช่วยอ่านหนังสือให้ผู้พิการทางสายตาผ่านแอปพลิเคชันช่วยแปลบทความสุขภาพหรือเป็นที่ปรึกษาออนไลน์ให้เด็กๆในชนบทจากข้อมูลของกรมสุขภาพจิตพบว่าการทำงานอาสาสมัครช่วยให้ผู้สูงวัยรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นถึง 70% และช่วยลดภาวะซึมเศร้าได้อย่างชัดเจนเพราะสิ่งที่เราทำไม่ใช่เพื่อเงินแต่เพื่อการได้ให้ซึ่งเป็นพลังบวกที่เติมเต็มหัวใจได้ดีที่สุดมีเว็บไซต์ไทยหลายแห่งเช่น volunteerspirit.org หรือไทยอาสาที่เปิดรับผู้สูงอายุเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครออนไลน์ลองสมัครดูครับใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่คุณอาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้เลยจริงๆ 5. ท่องโลกเสมือนจริง VR Travel for Seniors อันนี้ถือว่าใหม่และตื่นเต้นมากครับเพราะตอนนี้เทคโนโลยี VR หรือ Virtual Reality เริ่มเข้ามามีบทบาทในผู้สูงวัยทั่วโลกแล้วครับโดยเฉพาะในญี่ปุ่นและยุโรปที่นำแว่น VR มาใช้ให้ผู้สูงอายุเดินทางรอบโลกได้จากในบ้านงานวิจัยของ WHO และสถาบันสุขภาพแห่งชาติญี่ปุ่น
พบว่าผู้สูงอายุที่ใช้เทคโนโลยี VR ช่วยกระตุ้นสมองส่วนรับภาพและการทรงตัวได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงโรคสมองเสื่อม และยังช่วยให้เกิดความรู้สึกเชื่อมโยงกับโลกภายนอก โดยไม่ต้องเดินทางจริง ในไทยเองเริ่มมีโครงการทดลองของกรมอนามัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ให้ผู้สูงอายุสวมแว่น VR ท่องปารีส ลอนดอน หรือเกาะพีพีผ่านภาพ 360 องศา หลายคนถึงกับน้ำตาซึมครับ เพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นโลกกว้างอีกครั้งหลังเกษียณ 6. เขียนไดอารี่ชีวิต Life Story Writing กิจกรรมนี้เรียบง่ายแต่มีพลังมากครับ การเขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก ความทรงจำดีๆ หรือบทเรียนชีวิต ช่วยให้เราย้อนกลับไปเข้าใจตัวเอง และรู้ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมามากแค่ไหน จากข้อมูลของกรมสุขภาพจิต ระบุว่า การเขียนไดอารี่ช่วยจัดระเบียบความคิด ลดความเครียด และเพิ่มความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ผู้สูงวัยที่เขียนบันทึกสม่ำเสมอ มักมีสุขภาพจิตดีขึ้น และนอนหลับง่ายขึ้น บางท่านนำเรื่องราวที่เขียนไว้ไปเล่าให้ลูกหลานฟัง กลายเป็นสมุดแห่งความทรงจำของครอบครัว บางคนพัฒนาเป็นหนังสือเล่มเล็กๆ แจกในงานวันเกิดตัวเองด้วยครับ เพราะทุกชีวิตคือเรื่องราวที่มีค่า เพียงแค่เราให้เวลากับมันเท่านั้น 7. ครัวรวมใจวัยเก๋า Cooking and Recipe Exchange และสุดท้ายครับ กิจกรรมที่ทั้งอร่อยและอบอุ่นที่สุด นั่นคือ ครัวรวมใจวัยเก๋า นั่นคือการทำอาหารร่วมกันในชุมชน หรือแม้แต่ผ่านออนไลน์ เช่น ทำขนมสูตรโบราณ แล้วแลกสูตรกันในกลุ่มผู้สูงวัย ข้อมูลจากกรมอนามัยชี้ว่า การทำอาหารช่วยฝึกสมองหลายส่วน ทั้งความจำ การวางแผน และการเคลื่อนไหวของมือ อีกทั้งยังช่วยให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมากขึ้น มีชุมชนหลายแห่งเช่น ชมรมครัววัยเก๋าบางบัวทอง ที่รวมตัวกันทำอาหารแจกผู้ป่วยติดเตียงทุกสัปดาห์ กลิ่นหอมจากครัวและเสียงหัวเราะจากการตำพริกแกงร่วมกัน คือสิ่งที่ไม่มีเทคโนโลยีไหนทดแทนได้ครับ 7 กิจกรรมนี้อาจฟังดูเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วแต่ละอย่างคือเครื่องมือเยียวยาใจที่ทรงพลังมากสำหรับผู้สูงวัย เราอาจไม่จำเป็นต้องทำครบทุกข้อ แต่เพียงเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทำด้วยความตั้งใจและความสุข แค่นั้นก็พอที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันที่มีชีวิตชีวาอีกครั้งได้แล้วครับ ผมยังจำครั้งแรกที่ได้เจอกับป้าแสงดาวได้ดีเลยครับ เป็นตอนที่ผมไปถ่ายทำรายการที่ชมรมผู้สูงวัยในจังหวัดนครปฐม ป้าเป็นคนยิ้มง่าย ใส่เสื้อม่วงลายดอกเหมือนกับคนที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา แต่พอได้คุยใกล้ๆกลับรู้ว่ารอยยิ้มของป้ามันผ่านพายุชีวิตมาไม่น้อยเลยครับ ป้าแสงดาวเล่าว่า หลังเกษียณจากการเป็นครูประถม ป้าเริ่มรู้สึกเหมือนชีวิตเงียบเกินไป สามีเสียไปหลายปีแล้ว ลูกชายก็ย้ายไปทำงานต่างประเทศ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเด็กๆ ตอนนี้เหลือเพียงเสียงพัดลมและนาฬิกาแขวน ป้าเล่าว่า ตอนแรกคิดว่าจะได้พักสบาย แต่กลับรู้สึกเหมือนชีวิตมันว่างจนกลัว ความเงียบในบ้านค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นความเหงา แล้วกลายเป็นภาวะซึมเศร้า ป้าไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากคุยกับใคร กินข้าวคนเดียวทุกวัน น้ำหนักลดลงกว่า 5 กิโลใน 2 เดือน จนเพื่อนบ้านต้องชวนไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด หมอบอกว่า ป้าอยู่ในภาวะซึมเศร้าระดับต้น และให้คำแนะนำหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตป้าไปตลอดกาล คือ ลองเขียนบันทึกดูสิครับ เขียนทุกอย่างที่คิด ทุกอย่างที่รู้สึกออกมา ไม่ต้องสวย ไม่ต้องเรียงลำดับ แค่เขียน ตอนแรกป้าก็ยังไม่เข้าใจครับ ว่าการเขียนมันจะช่วยอะไรได้บ้าง แต่อย่างที่ป้าว่า ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ป้าเลยเริ่มจากการเขียนเพียงวันละหน้า สมุดเล่มเก่าที่ได้จากลูกศิษย์กลายเป็นเพื่อนคนใหม่ ที่ป้าพูดคุยด้วยทุกวัน วันแรกป้าเขียนแค่ วันนี้ฝนตก ฉันเหงา วันต่อมาคิดถึงลูกชาย แต่พอเวลาผ่านไป1 สัปดาห์ สมุดของป้าเริ่มเต็มไปด้วยเรื่องเล็กๆที่ป้าคิดว่าไม่น่ามีค่า เช่น เจอแมวตัวหนึ่งมานอนหน้าบ้าน หรือข้าวต้มเช้านี้อร่อยดี หรือเสียงนกร้องตอนเช้าทำให้คิดถึงตอนเด็ก และนั่นแหละครับ
คือการบำบัดใจในแบบที่ป้าไม่รู้ตัวเลย จากข้อมูลของกรมสุขภาพจิตและงานวิจัยขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO ระบุว่าการเขียนบันทึกช่วยให้สมองได้ปล่อยอารมณ์ออกมาอย่างปลอดภัยเหมือนการพูดคุยกับเพื่อนสนิทสมองจะค่อยๆเรียงลำดับเหตุผลใหม่และปรับความคิดให้ยอมรับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นหลังจากเขียนบันทึกทุกวันติดต่อกัน3 เดือนป้าแสงดาวเริ่มรู้สึกเบาขึ้นเริ่มกลับมามีแรงใจอยากออกไปเดินตลาดอยากทำอาหารที่ลูกเคยชอบพอผ่านไปครึ่งปีป้ากลับมาหัวเราะได้อีกครั้งที่น่าประทับใจคือป้าไม่ได้หยุดเขียนนะครับแต่กลับทำให้การเขียนเป็นกิจกรรมกลุ่มเล็กๆในหมู่บ้านป้าชวนเพื่อนๆวัยเดียวกันมานั่งเขียนไดอารี่ด้วยกันทุกวันพุธบางคนเขียนบันทึกอาหารบางคนเขียนถึงหลานๆบางคนวาดรูปประกอบป้าเรียกมันว่ากลุ่มปากกาใจพอผมถามป้าว่าทำไมถึงชอบกิจกรรมนี้จังป้ายิ้มแล้วตอบว่าก็เพราะมันไม่ต้องแข่งกับใครค่ะเราได้อยู่กับใจตัวเองได้คุยกับตัวเองแบบไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครตัดสินประโยคนี้แหละครับที่ผมจำขึ้นใจเลยเพราะมันตรงกับหลักจิตบำบัดทุกอย่างคือการได้อยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนเป็นก้าวแรกของการเยียวยาป้าแสงดาวยังบอกอีกว่าหลังจากเริ่มเขียนไดอารี่เธอหลับง่ายขึ้นความดันลดหมอยังแปลกใจว่าทำไมอาการซึมเศร้าดีขึ้นเร็วมากซึ่งจริงๆก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ครับเพราะเวลาที่เราจดจ่อกับการเขียนสมองจะหลั่งสารโดปามีนที่ช่วยให้เรารู้สึกพอใจและออกซิโตซินที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยเหมือนเวลาที่มีคนฟังเราด้วยความเข้าใจตอนนี้ป้าแสงดาวเขียนบันทึกมาแล้วกว่า9 สมุดครับและเธอกำลังจะรวมเป็นหนังสือเล่มเล็กชื่อว่าเขียนไปเรื่อยๆเหมือนชีวิตที่ยังไม่หยุดเดินป้าหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าฉันไม่คิดว่าจะเขียนหนังสือได้ตอนอายุ68นะครับแต่ก็เหมือนที่หมอบอกนั่นแหละไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่เรื่องของป้าแสงดาวทำให้ผมเชื่อสนิทใจเลยครับว่ากิจกรรมเล็กๆอย่างการเขียนบันทึกเนี่ยมันมีพลังมากจริงๆเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกแต่มันเปลี่ยนโลกในใจของเราให้กลับมาสว่างอีกครั้งและสิ่งที่ผมอยากชวนทุกท่านคิดตามจากเรื่องนี้ก็คือความสุขหลังเกษียณไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรยิ่งใหญ่แต่คือเรายังอยากตื่นขึ้นมาทำสิ่งเล็กๆด้วยรอยยิ้มไหมถ้ายังนั่นแปลว่าหัวใจเรายังมีไฟครับหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องของป้าแสงดาวและกิจกรรมดีๆทั้ง7 อย่างกันไปแล้วหลายท่านอาจสงสัยว่ามันได้ผลจริงไหมมีใครศึกษาเรื่องพวกนี้ไว้บ้างหรือเปล่าคำตอบคือมีครับและเยอะมากด้วยครับวันนี้ผมเลยอยากเล่าให้ฟังแบบง่ายๆว่าทั้งกรมสุขภาพจิตกรมอนามัยรวมถึงองค์การอนามัยโลกและสถาบันระดับโลกอีกหลายแห่งเขาได้ทำการศึกษาจริงจังเกี่ยวกับเรื่องความเหงาในผู้สูงวัยและกิจกรรมที่ช่วยเยียวยาใจซึ่งผลลัพธ์มันชัดเจนจนผมเองยังรู้สึกอุ่นใจแทนทุกคนเลยครับเริ่มจากบ้านเราเองก่อนครับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเคยเผยผลสำรวจปี 2566 ว่าผู้สูงอายุไทยกว่า30%รู้สึกโดดเดี่ยวและเกือบ18%มีภาวะซึมเศร้าระดับกลางถึงรุนแรงแต่สิ่งที่น่าสนใจคือกลุ่มที่ยังคงทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นเช่นเข้าชมรมผู้สูงวัยปลูกต้นไม้ทำอาหารร่วมกันหรือเขียนไดอารี่ชีวิตมีแนวโน้มสุขภาพจิตดีขึ้นถึง2 เท่าและมีระดับความเครียดลดลงเฉลี่ย 40% ภายใน 6 เดือนนั่นหมายความว่าการมีกิจกรรมไม่ได้แค่ทำให้เราไม่เหงาแต่ช่วยให้สมองและหัวใจทำงานดีขึ้นจริงๆครับต่อกันที่กรมอนามัยเขาก็ทำวิจัยคล้ายกันในปี 2567 เกี่ยวกับสุขภาวะผู้สูงอายุไทยยุคดิจิทัลพบว่าผู้สูงวัยที่มีกิจกรรมสม่ำเสมอเช่นเดินเล่นในสวนร้องเพลงเล่นสื่อสังคมอย่างพอเหมาะหรือเรียนรู้ออนไลน์กับเพื่อนรุ่นเดียวกันจะมีค่าความสุขเฉลี่ยสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ทำกิจกรรมเลยถึง 1.8 เท่าเขายังระบุด้วยว่ากิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เช่นวาดรูปปลูกต้นไม้หรือเขียนบันทึกมีผลต่อระดับสารเคมีในสมองโดยตรงเพราะช่วยให้สมองหลั่งสารโดปามีน
เซโรโทนิน และเอนโดรฟิน ซึ่งเป็น3ทหารเสือแห่งความสุขครับ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO เผยแพร่รายงานชื่อ Global Report on Ageism 2023 ว่า ความเหงาและการขาดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมในผู้สูงวัยเป็นภัยเงียบระดับโลก เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงของการเสียชีวิตก่อนวัยถึง 26%เทียบได้กับการสูบบุหรี่วันละ 15 มวน หรือการไม่ออกกำลังกายเป็นประจำเลยครับ แต่ข่าวดีคือ WHO ก็เสนอแนวทางแก้ไขไว้ด้วยว่า การส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น ศิลปะ ดนตรี และงานอาสาสมัคร สามารถลดระดับความเหงา และภาวะซึมเศร้าได้ชัดเจน โดยเฉลี่ยภายใน 3 เดือนแรกของการเริ่มทำกิจกรรม อีกงานที่น่าสนใจมาจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ร่วมกับสถาบันสุขภาพแห่งชาติ ญี่ปุ่น ปี 2022 เขาพบว่าผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรมศิลปะบำบัด เช่น เซนแทงเกิล หรือการระบายสี สัปดาห์ละ 2 ครั้ง มีอัตราการเกิดภาวะสมองเสื่อมต่ำกว่ากลุ่มทั่วไปถึง 35%และยังมีคะแนนความสุขเพิ่มขึ้นต่อเนื่องหลังทำกิจกรรม 6 เดือน เขายังย้ำด้วยว่า การวาด การปลูก การร้องเพลง หรือการทำอาหาร ไม่เพียงแต่กระตุ้นสมอง แต่ยังกระตุ้นหัวใจให้กลับมารู้สึกมีคุณค่าอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กิจกรรมที่มีความหมายคือกุญแจสำคัญของสุขภาพจิตในวัยเกษียณ และผมชอบที่ WHO เขียนไว้ในตอนท้ายของรายงานเลยว่า Connection is medicine Creativity is therapy การเชื่อมโยงคือยา และความสร้างสรรค์คือการบำบัด ฟังดูเรียบง่ายแต่จริงแท้ที่สุดครับ เพราะในทุกกิจกรรมที่เราพูดถึงในรายการวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ การวาดรูป การร้องเพลง หรือการเขียนบันทึก มันไม่ได้แค่เติมเต็มเวลา แต่มันเติมเต็มหัวใจที่อาจจะแอบเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งชีวิต ตอนนี้หลายท่านอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า ความสุขหลังเกษียณไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้คนอื่นมอบให้เรา แต่คือสิ่งที่เราสร้างได้เองด้วยมือและหัวใจของเรา ในตอนต่อไป ผมอยากพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่ลึกและอบอุ่นยิ่งกว่าเดิมครับ บทสรุปกินใจที่จะชวนทุกท่านย้อนมองตัวเองอีกครั้ง พร้อมคำคมแรงบันดาลใจสำหรับการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ในวัยเกษียณ เวลาผมพูดคำว่าวัยเกษียณ หลายคนมักจะนึกถึงคำว่าหมดหน้าที่หรือพักผ่อน แต่ยิ่งได้ฟังเรื่องราวของผู้คนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลุงบุญเลิศที่เริ่มชีวิตใหม่ด้วยการปลูกต้นไม้ หรือป้าแสงดาวที่เขียนบันทึกจนหลุดพ้นจากความเศร้า ผมยิ่งรู้สึกว่าจริงๆแล้ววัยเกษียณเนี่ยมันไม่ใช่ตอนจบของชีวิตเลยครับ แต่มันคือตอนเริ่มเรื่องใหม่ที่เราสามารถเขียนบทเองได้ทั้งหมด เราใช้เวลาทำงานเกือบทั้งชีวิตเพื่อสร้างสิ่งต่างๆให้คนอื่น ครอบครัว องค์กร ลูกหลาน แต่หลังเกษียณคือช่วงเวลาที่เราควรได้สร้างชีวิตให้ตัวเองอีกครั้ง บางคนอาจจะอยากปลูกต้นไม้ บางคนอยากร้องเพลง บางคนอยากเดินทาง บางคนอยากแบ่งปันความรู้ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใหญ่โตเลยครับ แค่ทำด้วยหัวใจที่ยังอยากมีชีวิตอยู่ก็เพียงพอ ผมเคยได้ยินคำพูดจากคุณหมอท่านหนึ่งจากกรมสุขภาพจิต เขาพูดไว้ว่า คนเราต้องการยาเพียง 3 เม็ดต่อวัน เพื่อให้ใจแข็งแรง เม็ดแรกคือความหมายในชีวิต เม็ดที่ 2 คือความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับคนรอบข้าง และเม็ดที่ 3 คือการให้ ผมชอบคำพูดนี้มาก เพราะมันเรียบง่ายแต่ครบทุกอย่างที่ผู้สูงอายุต้องการจริงๆครับ กิจกรรมทั้ง 7 ที่เราพูดถึงในรายการวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะบำบัด การปลูกสวนจิ๋ว ร้องเพลงออนไลน์ เขียนไดอารี่ หรือทำครัวร่วมกัน ล้วนแต่เป็นยาใจทั้ง 3 เม็ดนั้นรวมอยู่ในตัวมันเอง เราได้ความหมาย เพราะเรารู้ว่าเรายังทำอะไรได้ เราได้ความสัมพันธ์ เพราะเรายังเชื่อมโยงกับคนอื่น และเราได้การให้ เพราะเรายังแบ่งปันรอยยิ้มและพลังบวกให้คนรอบตัว ผมจำได้ว่าตอนหนึ่งของการสัมภาษณ์ลุงบุญเลิศ ลุงพูดเบาๆว่า ตอนทำงานผมสร้างถนนให้คนเดิน แต่ตอนนี้ผมสร้างทางใจให้ตัวเอง
ฟังดูเหมือนคำพูดเล่นๆ แต่ผมว่ามันคือปรัชญาชีวิตเลยครับ ความสุขในวัยเกษียณไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีบ้านหลังใหญ่แค่ไหน หรือมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ แต่อยู่ที่เรายังรู้สึกอยากลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างทุกเช้า แม้แค่รดน้ำต้นไม้ ดูข่าวเช้า หรือเขียนบันทึก2-3 บรรทัด มันก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่า โลกนี้ยังมีคนอีกมากที่อยากฟังเรื่องราวของเรา อยากได้ยินประสบการณ์ของเรา อยากรู้วิธีที่เราผ่านช่วงเวลายากๆมาได้ยังไง เพราะสิ่งที่เรามีตอนนี้ไม่ใช่แค่วัย แต่มันคือปัญญาและพลังใจที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เลยล่ะครับ มีคำคมหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้ เราอาจจะแก่ขึ้นทุกวัน แต่หัวใจของเราไม่จำเป็นต้องแก่ตามครับ เพราะหัวใจของคนเรานั้นมันไม่เคยหมดอายุครับ มันแค่รอให้เรากลับมาหยิบมันขึ้นมาใช้อีกครั้ง ใครจะไปคิดครับว่า แค่การวาดเส้นเล็กๆจะทำให้ใจสงบ แค่การปลูกต้นไม้จะทำให้หัวใจเบิกบาน แค่การร้องเพลงจะทำให้เรายิ้มได้อีกครั้ง หรือแค่การเขียนบันทึกจะช่วยชีวิตคนหนึ่งให้กลับมายืนได้อย่างป้าแสงดาว ทั้งหมดนี้บอกเราเพียงอย่างเดียวว่า ชีวิตหลังเกษียณยังมีเรื่องดีๆให้ค้นเจออีกเยอะมากครับ และทุกครั้งที่เราเลือกทำอะไรบางอย่างด้วยความสุข มันไม่ใช่การฆ่าเวลา แต่คือการต่ออายุหัวใจ ผมอยากให้ทุกท่านลองถามตัวเองเบาๆวันนี้ครับ อะไรคือสิ่งเล็กๆที่ทำให้เรายิ้มได้อีกครั้งคำตอบนั้นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสุขหลังเกษียณของคุณ และถ้าวันนี้เรื่องราวทั้งหมดในรายการได้ทำให้หัวใจของใครบางคนอบอุ่นขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ผมก็ถือว่าภารกิจของเราในรายการวันนี้สำเร็จแล้วครับ อย่ารอให้ชีวิตเรียบง่ายก่อนแล้วค่อยมีความสุข แต่จงมีความสุขในชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ เพราะความสุขไม่ได้มาหลังเกษียณ มันเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการครบเครื่องเรื่องวัยเกษียณ